วัสดีครับผมมิสเตอร์หมูนั่นเองนะครับวันนี้ผมจะมากล่าวถึงเจ้าวาฬเพชรฆาตนะครับวาฬเพชรฆาตเป็นนักล่าที่ชาญฉลาดและโหดเหี้ยมสมชื่อเลยนะครับอาหารของมันได้แก่ปลาแล้วก็แมวน้ำหรือแม้กระทั่งฉลามและวาฬสเปิร์มขนาดใหญ่ก็ยังกินได้นะครับโดยในวันหนึ่งมันจะกินอาหารได้ถึง200กิโลกรัมเลยทีเดียวนอกจากนั้นมันยังไม่เคยนอนหลับแต่จะพักผ่อนโดยการว่ายน้ำช้าๆนะครับเพราะไม่เช่นนั้นมันจะจมน้ำตายวาฬเพชรฆาตมีขนาดตัวราวได้ 7-9 เมตรนะครับแม้จะถือว่ามีขนาดเล็กเมื่อเทียบกับเหยื่อแต่มันก็เป็นนักล่าที่ทรงประสิทธิภาพมากศัตรูตัวฉกาจของวาฬเพชรฆาตคือมนุษย์นะครับเนื่องจากมันมักจะถูกมนุษย์ฆ่าล่าอยู่เสมอแต่ปกติแล้วมันจะไม่ทำร้ายมนุษย์ทำให้ภาพลักษณ์ของเจ้าวาฬสีดำขาวชนิดนี้ในสายตามนุษย์ดูสุภาพและอ่อนโยนนะครับและวาฬเพชรฆาตตัวนี้มันก็เป็นวาฬที่ตัวใหญ่มากนะครับวันนี้ผมขอจบกับการพูดสำหรับวาฬเพชรฆาตบ๊ายบายอย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้มิสเตอร์หมูบ๊ายบาย